เอ้าโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาใส่เบ็ดทุ่งนาเลยครับไม้เด็ดครับวันนี้น้ำท่วมแล้วครับฝนบรรยากาศกับฝนลิ้นเล็กน้อยครับเดี๋ยวจะเลี้ยงครับรุ่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปใส่กันเลยครับนะครับนี่ครับหลังแรกนะครับนี่มันไอ้เนี่ยบาทใส่บาทละบาทนี่คมเลยเนาะหยาเนาะใส่ถุงมือป่ะหอยนะที่กินเลยหอยกินเนี่ยเรื่องขับจักรวาลทั้งสุดยอดแล้วเนี่ยเบิ้งหลังนี้ครับเบิ้งหลังนี้เบ็ดเบ็ดเป็นไงเฮ้ยอ้าวนี่ไงวู้กุ้งอยู่บ่โอ้โหเป็นไงนี่มองหันกระลุดไปแล้วจับมึงดิอยู่บ่พี่อยู่บ่เอาอยู่แล้วเนี่ยเบิ้งครับนายพันอยู่ครับจับปลายังครับปลายังขาวจุโลบอกว้าวมือมาแล้วขาวโจโลบักไงเลยเนาะเอาหมันเนี่ยหลังแรกอุ้ยแต้มแล้วเอ้ยมาแล้วครับโอ้ใส่ไงนะครับใส่งามไหมครับนี่ใส่งามงามเลยกินลึกอันนี้เรื่องมาเค็มมาวะออกมาละแล้วปลดก่อนครับปลดกินเลิกเลยกินกินเลิกอย่างเงี้ยเลิกวะเห็นดวงบ่ต่อชีมเนาะกัดเนาะมันลืมมาเมื่อไหร่เอามากินเลยครับเดี๋ยวปวดหลังปวดยากแค่ไหนนี่ครับไอ้รอบแรกครับนี่มัน2 แต้มครับนี่จะใส่โอใส่งามเลยครับตัวใหญ่โจโลนี่ครับโจโลเลยคอใหญ่เก่งไงตัวนี้แก้วครับไปเลยยามเบ็ดเบิ้งหลังนี้ครับไปเลยไปละครั้งแรกครับยามรอบเด็กครับรอบ2ใส่อุ้ยเลยโอ้มันขึ้นพันหยาหรอปะอยู่บ่เหรอลุ้นนะครับรุ่นกันนะครับเป็นยังไงโอ้ยเฮ้ยปังแล้วครับแล้วใส่ไงขาวโจโลนี่ของแท้ตัวนี้นี่ครับนายพันอยู่ครับโอ้กินเลือดอีกแล้วปวดไกลปะเดี๋ยวตัดตายไหมมันตัดปะมันตายไปแล้วเอาอย่างตัดมานี่ก็ไฟพอแดดมาอยู่ครับยามรอบแรกรอบสอง
หลังแรกมันตัดเลยครับมันกินเลยนี่เพราะท่านตายเนาะลงบอลเก่าดิโชว์ดินี่ครับมันเอาครับมาดูเบ็ดลังนี้กันนะครับบาทนี้เอาครับไปเบิ้งกันครับนี่เห็นบอลเนี่ยอุ้ยเบิ้งนะครับต้องไปใกล้ๆเลยอ๋อเนี่ยนอนเอเลียดอยู่แถวเนี่ยปลาเนาะเอาครับนอนเลยไปเนี่ยฟูอังลังครับนายพันยูสิไปปลดแล้วครับไปเนี่ยจับเลยจับตัวเลยอยู่ปะได้จับตัวเลยโอ้แก้วฮะปลดก่อนครับตัวไงเลยเอาขึ้นนะพี่ก่อนไปยังครับสวัสดียามเช้าครับนี่ครับยามเบ็ดยามมื้อเช้าครับมาแล้วครับนายพันอยู่ครับไปไว้เบิ้งหลังนี้กันครับเป็นยังไงปลายังเนาะมาลุ้นกันครับมาลุ้นโอ้จมปลายังวะคือเหลืองเลยปลาดุกวะเฮ้ยปลาควายปลาดุกวะเหลืองนะครับเบิ้งครับปลาดุกครับดูตกไงได้แบบนั้นลูกอุ้ยเหลืองซึ่งปึ้งเหลืองซึ่งปึ้งมาครับโอ้ใส่งามใส่ไงเลยเนาะอ้วนนะวะโอดครับโอดนะครับนิ่งมันหลังนี้ครับเบ็ดครับเสียงไหนอยู่ไหมครับโอ้ยอยู่บ่รุ่นรุ่นครับมารุ่นกันครับโอ้ยครับโอ้ใส่ไงเลยปึ๊บหาว่าปวดได้ป่ะเนี่ยใครลมนิ่งเอาด้วยไปยังใครนิ่งพ่อเอาครับก็มาสรุปผลงานปากบิดนะครับได้ลายได้หน่อยไปนะครับมาเบิ้งครับไปครับครับเบิ้งเลยรุ่นนี่ครับเต่าเลยครับสอดแจ้งครับนี่โอ้นี่ครับนายพานอยู่ครับมือครับเป็นยังไงลายบ่ครับพี่น้องครับลายบ่โอ้ครับเดี๋ยวเอาให้มันนี่ครับโอ้ลายเติบประมาณ6-7 โลได้บ่น่าจะได้โอเคครับ